어서와 다솜평생 채널 처음이지. 오늘 버스 오빠와 아이스켓 놀기. 버스 오빠 숙소 앞에 만나고 캡성 태우러 센트럴 페스티벌에 갑니다. I was waiting 3-5 from Proud. Party last night. He didn't give me though. Bro, I got work on first. It was no reason. เอ้าถ้ามึงรู้ว่ามึงไม่ stable มึงก็ไม่ต้องมาสิวะมึงก็บอกนี้ใช่ไหมนางก็บอกโอ้นางบอก whatever ค่ะโทรฉับจับ2 อันจับอันนี้หรือจับอันนี้คะ2 อันให้ดูว่าจะได้อะไรมาตามมาแล้วก็ยืนให้ดูราคาวันพุธได้200 บาทวันปกติเท่าไหร่อ่ะวันปกติ200ถ้ามาอาทิตย์ก็นู่น350อันนี้ได้เป็นบุ๊คแคสแล้วก็ยันเป็นราคา100นะคะหมูเก็บไว้มาครั้งหน้าแล้วกันนะราคา100กับอันนี้ดูหนัง100 เดียว That's itน้องปลาพร้อมหรือยังสไลด์เป็นตัว V อ่ะIt's the first time 여러분, 보고 계신 동영상은 슬로모션이 아닙니다. 촬영장에는 지금 30분 동안 청소해야 돼서 지금 우리가 아이스크림 먹으러 왔습니다.
like the ones I used to know. How is the taste? How is the taste? Good? กูชอบแตงโมแล้ววะ ไม่ขายแล้วไง 끝까지 봐주셔서 감사합니다. 좋은 하루 되세요.